像七度滴着汗水溫望熱度，一早超出任務，毫無猶豫便縱身跳入那風暴。當重圍前無力後，仍然無懼劫數望，連抵擋猛獸地牢，我會撐到憑血與愛去保存城堡。隱藏的一團火擊不到，保衞自己沿途。若不停的不時的推不到，輕便亦與他對賭。腳下是懸崖吧，萬尺高，從未怕輸也從不畏高。閉着眼是我無悔的前路，用盡全力傾倒。เนื่องจากผู้จัดแสดงสินค้าทางการแพทย์ถูกลักพาตัวไปเบื้องบนสงสัยว่าเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายดังนั้นคดีนี้จึงมอบให้กับหน่วย POTT รับผิดชอบเต็มที่คุณจางมีคำสั่งว่าพวกเรา CTRU จะให้การสนับสนุนในภารกิจหลินเว่ยเลี้ยงที่ถูกลักพาตัวมีประวัติเป็นไงลินเว่ยเหลียงอายุ 38 เกิดที่ฮ่องกงเรียนจบคณะแพทย์เมื่อปี 2005 จากนั้นก็ไปทำงานแผนกหัวใจและทรวงอกโรงพยาบาลหมิงซินก่อนลาออกทำงานฐานะที่ปรึกษา3 ปีก่อนย้ายประเทศไปอยู่สิงคโปร์จากนั้นก็ไปที่ปรึกษาบริษัทยาดีซีในสิงคโปร์เข้ามาฮ่องกงในฐานะตัวแทนบริษัทยาดีซีเพื่อมาแสดงสินค้าบริษัทยาบอกว่าเมื่อ3 เดือนก่อนได้รับจดหมายร้องเรียนจากกลุ่ม AMD แต่นอกจากนี้แล้วก็ไม่ได้รับการข่มขู่ใดๆอีกข้อมูลในตอนนี้บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายอื่นเช่นกันหมวดครูเจ้าหน้าที่ตรวจค้นที่เกิดเหตุรอบที่2เสร็จแล้วแต่ไม่พบอะไรเลยกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุก็ถ่ายไม่ติดหน้าผู้ต้องสงสัยขณะตอนเราสู้กันยังไม่เห็นหน้าเขาเลยคนนี้เตรียมการมาอย่างดีแถมคุ้นเคยกับเส้นทางทำให้หลบหลีกกล้องได้ทั้งหมดทำจะมีคนแอบช่วยด้วยอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นเขาจะหลบการตรวจค้นของ CTRU และพาตัวเหรียญเว่ยเลี้ยงไปไม่ได้หรอกฉันจำได้ว่าคนร้ายใช้การต่อสู้ระยะประชิดน่าจะผ่านการฝึกของกองทัพหรือหน่วยตำรวจมาก่อนตรวจสอบว่ามีทหารที่ปลดเกษียณด้วยหรือเปล่ารวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจคนแรกเฉินกัวจู้หัวหน้ารปภก่อนทำอาชีพนี้เคยเป็นตำรวจอยู่หน่วยอาชญากรรมคนที่2ฟางฟู่ฉวนอดีตสารวัตรหน่วยจราจรคนที่3หลิงอี้อดีตหน่วยพยัคฆ์บินหลิงอี้สูง182มีส่วนสูงพอๆกับพาโรงนั่นวันนี้เข้ามาทำงานหรือเปล่าลองเช็คดูหลิงอี้คนนี้จบจากโรงเรียนตำรวจรุ่นเดียวกับฉันน่าสนิทกับเขาเหรอใช่แล้วเคยทำงานด้วยกันหลายแผนกเขาเป็นผู้ชายที่ดีแถมยังมีความรับผิดชอบสูงแต่น่าเสียดายที่4 ปีก่อนคู่หมั่นของเขาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์จากนั้นเขาก็ท้อแท้หมดกำลังใจสุดท้ายก็ลาออกจากกรมตำรวจที่งานบอกว่าวันนี้หลิงอี้มาทำงานแต่เขาหายหน้าไปตอนบ่ายป่านนี้ยังหาตัวไม่เจอดูท่าหลิงอี้คนนี้จะไม่ใช่คนดีอย่างที่นายบอกถึงเราจะหาสาเหตุหรือแรงจูงใจไม่เจอแต่ว่าหลิงอี้มีพิรุธอย่างแน่นอนฉันอยากเชิญเขามาสอบปากคำหมวดครูนายมีความเห็นไหมไม่มีฉันจะพาเขากลับมาเองเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไม่มีใครเลยหัวหน้าจดหมายพวกนี้กองไว้หลายเดือนแล้วดูท่าห้องนี้จะว่างมานานแล้วเลิกกองรับทราบอะไรนะหน่วยพยัคฆ์บินเหรอฉันอยากเข้า CTRU มากกว่าจะทิ้งฉันเหรอนี่เมสซี่กับซัวเรสก็เป็นเพื่อนกันยังอยู่คนละทีมกันเลยแล้วก็ทำไมนายถึงชอบตามติดฉันนักล่ะรีบไปหาแฟนเป็นตัวเป็นตนได้แล้วอย่ามาเสียเวลากับฉันเลยนะฉันน่ะจะเข้าหน่วยพยัคฆ์บินอยู่แล้วยอดของยอดฝีมือถึงตอนนั้นจะมีสาวๆมาชอบฉันเพียบแนวตัวเองให้รอดก่อนเถอะนะดูถูกฉันเหรอไม่น่าว่าฉันอาจแต่งงานก่อนนายก็ได้ดูสารรูปนายสิชอบเก๊กซะขนาดนี้มาดูบอลบ้านฉันยังใส่แว่นดำเลยจะทำไมไม่ได้ไงแต่เล่นมุกกับฉันไปวันๆจะแซงหน้าฉันได้เหรอได้
ถ้านายแต่งงานก่อนฉันจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้เลย แถมจะซื้อเตียงใหญ่ให้นายด้วย ฉันก็เหมือนกันดูบอลไปเถอะนะ ลุยเลย ลุยเลย ลุยอ่ะ พี่ชาย อย่าฆ่าผมเลยนะ ผมจะให้เงินคุณหมดเลยเออ ฉันไม่เอาเงิน ฉันแค่อยากรู้ว่าชายเย็นเฟินตายยังไง ผมก็บอกไปแล้วไง เขาตายเพราะอุบัติเหตุรถชน ตอนส่งไปโรงพยาบาลก็สมองตายแล้วจะให้ผมพูดกี่ครั้งคุณถึงจะเชื่อ อย่านะ 4 ปีก่อน แกหมดเงินไปหลายล้าน แกใช้หนี่ยังไงล่ะ เกี่ยวข้องกับการตายของชายเย็นเฟินใช่ไหม บอกมา แกจะบอกไหม บอกฉันมานะมันเป็นใครกันแน่ บอกมา โจชางเซอร์เป็นคนวางแผนทั้งหมด ผมแค่ทำตามคำสั่งเขาเท่านั้นน่ะ ทางที่ดีนายบอกความจริงมา เราทุกอย่างมาให้หมด เจ้านาย คุณตำรวจ2 คนนี้บอกว่ามีธุระกับคุณครับ คุณโจชางเซิงฉันแซ่เฉียว คนนี้เพื่อนร่วมงานฉัน เรามีคำถามเกี่ยวกับหลินเหวยเหลียงอยากถามคุณ ตอนนี้สะดวกไหมคะ สะดวกสิผมแค่ไปตีเทนนิสกับลูกผม พวกนายออกไปก่อน ครับผม เชิญนั่งเถอะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ พวกคุณอยากรู้อะไรเรื่องหมอหลินเหรอ คุณโจครับ ผมอยากรู้ว่าคุณรู้จักกับหมอหลินเหวยเหลียงมานานแค่ไหนแล้ว รู้จักมานานหลายปีแล้ว ปีนั้นผมหลอดเลือดหัวใจตีบ หมอหลินเป็นคนผ่าตัดบายพาสให้ผม จากนั้นผมก็ไปตรวจกับเขามาตลอด จนกระทั่งเขาย้ายประเทศ แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าเขาเป็นหนี้หรือไปมีเรื่องกับใครมาก่อนไหม ทุกครั้งที่เราเจอกันจะถามไถ่กันเรื่องสุขภาพ ไม่คุยเรื่องอื่นแล้วครับ เมื่อ3 คืนก่อน มีคนเห็นเขาไปหาคุณที่คลับ ตอนนั้นพวกคุณคุยอะไรกัน อ๋อ เขามางานแสดงสินค้าในฮ่องกง ก็แค่อยากนัดผมมารำลึกความหลังเฉยๆ ตอนนั้นก็มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เปล่าดิแล้วแค่บังเอิญมาเจอกันในห้องน้ำที่คลับ คุยกันนิดหน่อย จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไป วันนี้เราถามเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ ดิจริงสิผมเป็นข่าวบอกว่ามีคนจับหมอหลินไป เป็นฝีมือใครครับ เรียกค่าไถ่หรือเปล่า ขอโทษด้วยครับ พวกเราไม่สะดวกจะเปิดเผย อ๋อผมสิต้องขอโทษจริงด้วย จากนี้มีเรื่องอะไรมาหาผมได้ตลอดเลยนะ ค่ะ ขอบคุณครับ มาก สัญชาตญาณบอกฉันว่าเขาต้องรู้อะไรบางอย่างเรื่องหลินเหวยเหลียงแน่ กลับไปค่อยว่ากัน อย่าลูกบาดเจ็บหรือ ไม่ เป เป็น ล่า ไรค่ะ แค่แผลถลอกนะคะ โอ้ยเลือดไหลแล้วนะ หนูไปดื่มน้ำก่อนนะคะ เขารักลูกสาวมากเลยนะ เป็นพ่อก็ต้องรักลูกสาวสิไหนไม่รักลูกสาวหรือไง ลูกเหนื่อยแล้ว อย่าตีต่อเลย รีบกลับบ้าน ห กั นู นเถ ไม่ อะ เหนื่อยค่ะ มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ เราสืบพบว่าหลินเหวยเหลียงชอบเล่นหุ้นมาก ภายใน 2 ปีนี้เขาเสียเงินไปแล้ว 20 ล้าน ต้องขายบ้านใช้หนี้ แต่ถึงจะเป็นแบบนี้ก็ยังขาดเงินอีกก้อนใหญ่ หลินเหวยเหลียงได้ไปกู้เงินบริษัทในเครือโจชางเซิ่งไหม ไม่มีเลย เจ้าหนี้ของเขาคือธนาคารและบริษัทตราสารหนี้ ที่จริงถ้าอยากรู้ความสัมพันธ์พวกเขา2 คนก็เริ่มจากโจเสี่ยวเย่ได้ คราวก่อนให้นายไปหาข้อมูลได้เรื่องอะไร ฉั บ้าน ง ทำงานเธอก็วางใจเถอะนะโจเซียวเย่อายุ 23 ปี เคยเป็นตัวสำรองทีมเทนนิสฮ่องกง 4 ปีก่อนต้องออกจากทีม เพราะป่วยเป็นโรคหัวใจล้มเหลว ตอนนั้นยังบอกว่าถ้าหากไม่รีบผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ จะมีชีวิตได้แค่อีก 3 เดือน เธอได้เปิดเพจในโซเชียลมีเดียซึ่งนับถอยหลัง100 วันของคนป่วยโรคร้าย เพื่อแบ่งปันความรู้สึกของคนใกล้ตาย ถึงแม้เธอจะอยู่ในรายชื่อผู้รอรับบริจาคเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าเธอมีกรุ๊ปเลือด RH ซึ่งเป็นกรุ๊ปเลือดที่หาได้ยากมาก จะหาหัวใจที่กรุ๊ปเลือดเข้ากันได้ โอกาสความเป็นไปได้น้อยมากเรียกได้ว่ามีโอกาสเพียง 1% เท่านั้น ยังไงก็ตายแน่นอน แต่ว่าบนโลกใบนี้มีเรื่องไม่แน่นอนมากมาย
เมื่อกี้หมอหลินบอกฉันว่า ในที่สุดก็เจอผู้บริจาคที่มีกรุ๊ปเลือดเท่ากับฉัน ฉันจะรอดแล้ว ในที่สุดฉันก็จะไม่ตาย อุตส่าห์หาเจอจนได้โชคดีจัง หมอหลินก็คือหลินเหวยเหลียง ใช่แล้ว ทำไมโจชางเซิงถึงไม่บอกเรา ว่าหลินเหวยเหลียงช่วยผ่าตัดหัวใจให้ลูกเขา บอกแค่ว่าเคยช่วยผ่าตัดบายพาสให้เขา บอกได้แค่ว่า เขามีบางอย่างปิดบังอยู่ สืบย้อนไปตั้งแต่ 4 ปีก่อน ว่าพวกเขาเคยมีการโอนเงินที่ผิดวิสัยบ้างไหม แล้วก็จนถึงตอนนี้ยังหาตัวหลิงอี้ไม่เจอ เป็นไปได้สูงว่าเขาเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของหลินเหวยเหลียง ต้องรีบหาเขาให้เจอ ฉันขอคนนี้หน่อยได้ไหม น่าจะคุยกับฉันเรื่องหลิงอี้เหรอ ใช่เหรอน่าอาจคิดว่าฉันใช้อารมณ์ทำงาน แต่จากที่ฉันรู้จักหลิงอี้ เขาไม่ทำผิดกฎหมายนะ ตอนนี้นายกำลังพูดกับฉันในฐานะอะไร ฉันไม่ได้จะเข้าข้างหลิงอี้หรอก ฉันแค่อยากให้ความเป็นธรรมกับเขา อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ เรายังไม่พบแรงจูงใจในการก่อคดีของเขาเลย นายอย่าลืมแล้วกัน ว่านายเป็นตำรวจ หากหลิงอี้มาอยู่ตรงหน้านาย นายจะต้องพาตัวเข้ามา ฉันทำแบบนั้นอยู่แล้ว งั้นก็ดีแล้ว แล้วก็หลิงอี้ทำผิดกฎหมายหรือไม่ แค่คำพูดของนายคนเดียวไม่พอ ต้องให้เราทุกคนไปสืบ นี่ฉันไปถามมาแล้ว หน่วยพยัคฆ์บินยังมีตำแหน่งว่าง ในสมัครตอนเนี้ยยังทันนะ หน้านี้มันน่ารำคาญกว่าแม่ฉันอีกนะ ฉันส่งใบสมัครไปแล้ว อาทิตย์หน้าต้องไปคัดตัวแล้ว ตรงนั้น ต้อง มี เข้า คน ค่ายเก็บ จม ตัว น้ คุณครับ คุณครับ ไอ้อี้นายทำอะไรทำไมถึงต้องหลบหน้ากันแบบนี้ นายลักพาตัวหลินเหวยเหลียงไปใช่ไหม ในหาฉันเจอได้ยังไง ฉันเห็นนาย รู้จักกับแฟนนี่ วันนี้เป็นวันครบรอบที่พวกนายได้พบกัน ฉันเลยเดาว่านายต้องอยู่ที่นี่ ไม่เคยคิดเลยว่านอกจากฉันกับแฟนนี่แล้ว ยังเป็นคนอื่นจำวันนี้ได้ด้วย สมแล้วที่นายเป็นเพื่อนตายของฉัน ครั้งแรกที่ฉันเดทกับแฟนนี่ก็รู้ว่าเธอคือคนที่จะอยู่กับฉันทั้งชีวิต เธอเป็นคนดีมากจริงๆ รู้ว่าฉันชอบกินอาหารบ้านๆ ก็ไปเรียนทำอาหาร ที่โรงพยาบาล มีหมอจะจีบเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธเขาโดยไม่คิดเลยด้วยซ้ำแต่ว่าทำไมกัน ทำไมฟ้าถึงได้ใจร้าย พรากเธอไปจากฉันด้วยแถมยังเป็นช่วงก่อนที่เราจะแต่งงานกัน1 เดือน แฟนนี่เป็นคนดีมาก เขาไม่อยากเห็นนายหลงผิดหรอก นายจับตัวหลินเหวยเหลียงไปทำไม แฟนนี่เป็นผู้บริจาคอวัยวะ คนที่ช่วยเธอ ปลูกถ่ายหัวใจในปีนั้นก็คือหลินเหวยเหลียง ฉันแค่อยากรู้ว่าแฟนนี่บริจาคหัวใจให้ใคร แล้วตอนนี้หลินเหวยเหลียงอยู่ที่ไหน เขาปลอดภัยดี เขาบอกฉันหมดแล้ว ว่าผู้รับบริจาคหัวใจของแฟนนี่เป็นใคร อีกไม่นานฉันจะปล่อยเขาไป กลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ฉันจะเป็นต้องจับกุมนาย กลับไปกับฉันเถอะ ฉันเข้าใจ โอ้ยเฮ้ยโอ้ย ทำไมถึงได้ประมาทแบบนี้
อโทษด้วย เรื่องนี้เนี่ยแค่ขอโทษคำเดียวจะไม่พอหรอก ฉันก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ฉันถามหน่อยสิ นายคิดดีๆก่อนค่อยตอบฉันทำไมนายถึงไปหาหลิงอี้คนเดียวทำไมถึงไม่เรียกฉันไปด้วยทำไมนายไม่เรียกเพื่อนในหน่วย CTRU ไปกับนายด้วยล่ะ นายไม่เชื่อฉันเหรอ นายสงสัยว่าฉันจงใจปล่อยหลิงอี้ไปเหรอ พี่ชาย นายมาบอกฉันหลังจากเกิดเรื่อง จะไม่ให้ฉันสงสัยได้ยังไง แล้วก็นายฝีมือดีขนาดนี้แถมยังไวหลิงอี้จะหนีไปได้ง่ายๆแบบนั้นเลย ครูไม่ทำแบบนี้แน่นายรู้จักเขามานาน นายรู้ว่าเขาไม่ลำเอียง ฉันจะไม่ทำพลาดแบบเดียวกับพวกนายหรอก ฉันจะวิเคราะห์เรื่องทั้งหมดด้วยเหตุผลทำไมเธอมาเพื่อแอบฟังเราคุยกันเลย ถ้าไม่อยากให้ใครได้ยิน ก็อย่ามาคุยกันในที่โล่งๆแบบนี้สิ ช่างเถอะนะอาเปา ฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับคุณจางเอง แบบนั้นมันผิดกฎ ฉันจะบอกเจ๊ฮิวว่านายประมาททำให้คนร้ายหนีไป ให้นายถอนตัวจากภารกิจนี้ซะ นายต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ เตะบอลยังมีโอกาส2 ครั้งนายให้ใบแดงเขาเลยเหรอ ตำรวจมีคู่มือ ตำรวจทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคนร้าย ไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับคดี ฉันก็แค่ทำตามกฎเท่านั้น คนที่ไม่เคยทำตามกฎ ตอนนี้มาพูดเรื่องกฎกับฉันเหรอ ถ้าเธอมีเวลามาแซะฉัน งั้นก็ไปสืบดีกว่าว่าคู่หมั่นของหลิงอี้ประสบอุบัติเหตุได้ยังไง นี่คืนนี้กินข้าวกัน ไปดื่มด้วยกันกับพี่ฉันไหม ไม่แล้ว เดี๋ยวพี่เธอจะเศร้าใจที่ฉันกับโอเชียนทะเลาะกันอีก พอเหงื่อออกไปอาบน้ำก็ดีขึ้นแล้วป๊าป๊า ฮะ เธอเชื่อหรือเปล่าว่าฉันปล่อยอาอี้ไป ไม่เชื่ออยู่แล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้านั่น ถึงได้สงสัยนาย ฉันเป็นตำรวจมานาน เพิ่งโดนไล่ออกจากกลุ่มครั้งแรก เพราะฉันไม่ระวังตัวเอง โทษใครไม่ได้หรอก งั้นไปหาคุณจาง ถามด้วยว่าจะร้องเรียนได้ไหม ไม่ต้องหรอก ถึงยังไงฉันก็มีส่วนผิด ลืมกระเป๋าตังค์เหรอ ฉันช่วยเอง ขอบคุณครับคุณจาง เมื่อกี้มาดามฟงไปหาฉัน บอกว่านายขอให้ครูออกไปจากคดีของหลินว่วยเหลียง คุณก็คิดว่าผมสงสัยเขาถึงได้ย้ายเขาออกเลย นายไม่ให้ครูยุ่งกับคดีนี้ อาจเป็นเพราะนายไม่เชื่อใจเขาหรือว่านายอยากปกป้องเขาก็ได้ ขอแค่เขาไม่มีส่วนร่วม ต่อให้เกิดเรื่องอะไรผิดพลาด ก็จะไม่มีใครสงสัยเขาอีก ผมไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบที่คุณคิดหรอก ผมแค่ทำตามกฎเท่านั้น นายหวังดีกับเขาแต่ไม่ยอมให้เขารู้ แบบนี้จะยิ่งเข้าใจผิดไปกันใหญ่นะ ฉันอยากให้พวกนาย4 คนกลับไปเป็นเหมือนเดิม สนิทกันเหมือนเก่า อย่าคิดอะไรเฉยๆนะ น้ำเน่าจริงๆ ขอบคุณครับ อ้าวเอาเฟิงกลับมาแล้วเหร ค่ะ อ เจ๊ปิ้ง ไปทิ้งขยะก่อนนะจ๊ะ คำเตือนหวังดีจากโจต้าลี่ ได้เวลากินยาแล้ว เอาเฟิง หาอะไรอยู่เหรอ ยาของหนูหายไป เมื่อกี้ยังวางไว้นี่อยู่เลยค่ะ อ๋อ ที่แท้นั่นก็ยาเธอนี่เอง ฉันคิดว่าเป็นยาแก้วหวัดก็เลยไปไว้ในห้องแม่เธอ เดี๋ยวไปหยิบให้นะ ไม่ต้องหรอกหนูไปหยิบเองค่ะ จ้าจ้า แย่แล้วลืมถามว่าเก็บไว้ลิ้นชักไหน ไม่เจอเลย แกทำอะไร แม่คะ แกมาทำอะไรในห้องฉัน อ๋อ เจ๊ปิงบอกว่าแม่เจ็บคอ หนูก็เลยเอายาอมมาวางไว้ให้แม่ค่ะ แกเอาให้ฉันเลยก็ได้ ทำไมต้องทำลับๆล่อ เซอร์ไพรส์ไงคะ แถมแม่ไม่เคยล็อกห้องด้วย แปลว่าแม่ไม่ได้ห้ามคนอื่นเข้ามา ๆแต่ฉันคิดว่าแกดูลับๆล่อๆนะ ใช่ที่ไหนล่ะ ถ้าไม่เชื่อแม่ก็ดูสิว่ามีของในห้องหายไหม มีเรื่องปิดบังแม่หรือเปล่า แม่คะ แม่คิดว่าหนูดื้อมาก ชอบทำแม่โมโหใช่ไหมคะ
กอดซะแน่นแบบนี้แม่จะหายใจไม่ออกแล้ว หนูไม่ได้กอดแม่มานานแล้ว ให้หนูได้กอดนานๆหน่อยนะ ขอโทษนะคะแม่ ที่หนูไม่ใช่ลูกสาวที่ดี แต่หนูรักแม่มากจริงๆนะ เด็กโง่ แม่ก็รักแกมากเหมือนกัน ฮะแม่เธอจับได้ว่าเธอ เสียงดังขนาดนี้กลัวคนอื่นไม่ได้ยินใช่ไหม โอ้โทษทีฉันเผลอไปหน่อยเธอว่าต่อไปสิ จากนั้นฉันก็เข้าไปกอดแม่ เธอกอดมากเหรออ๋อเธอก็เลยใช้ไม้ตายพลิกสถานการณ์จับแม่เธอคว่ำไปเลยทีนั้น นายจะบ้าเหรอ นั่นแม่ฉันนะ ฉันใช้ความรักเลยตีเนียนไปได้ แต่มาคิดดูตอนนี้ฉันทำเกินไปจริง ไม่ได้การละฉันว่าเธอต้องเอายาไปใส่ในขวดวิตามินทานแล้วละแบบนี้ต่อให้แม่เธอเห็น ก็จะไม่รู้ว่ายานั้นรักษาโรคเอส ๆ เป็นวิธีที่ดีเลย เอาตามนี่ละฉันจะช่วยหาขวดยา ขอบใจ ให้ นะ เฮ้ยแต่ถึงคราวนี้จะรอดไปได้ แต่หน่วย CTRU ต้องไปเสี่ยงอยู่ตลอด จะไม่เจ็บตัวได้ยังไง ไม่เข้าใจ ก็แปลว่าฉันต้องตัดใจ ฉันว่าจะย้ายไปอยู่เอง เจอกันน้อยลงก็ทะเลาะกันน้อยลง เมื่อคืนฉันไปดูห้องเช่ามา แต่ที่เหมาะก็ค่าเช่าแพงมาก ที่พอจ่ายไหวก็อยู่ไกลไป ฉันพอรู้จักนายหน้าอยู่ ฉันช่วยถามให้เธอดีไหมล่ะ นี่จะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เออ ว่าตายแล้ว โอ๊ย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 คุณไม่เป็นไรนะคะ โอ๊ย คุณครับ ไม่เป็นไรนะระวังหน่อยให้พาไปทำแผลที่โรงพยาบาล ไม่เป็นไร ขอบใจนะ ฉันไปแปะพลาสเตอร์ก็พอ ไม่ลึก เธอไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ฉันไปล้างแผลก่อนนะคะ หน่วยต่อต้านการก่อการร้าย เข้ามาได้ หัวหน้ามีอะไรคะ สิงเฟิงร่างกายเธอเป็นอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่เป็นไรทำไมถึงไม่ช่วยพยุงป้าในโรงอาหาร ปกติเธอชอบช่วยคนอื่นนี่ เมื่อกี้ฉันกลัวป้าคนนั้นจะหกล้มเจ็บเอว ก็เลยไม่กล้าแตะมั่วซั่ว แบบนี้ผิดด้วยเหรอคะ จะผิดหรือไม่ไว้ค่อยว่ากัน แต่เธอโกหกหัวหน้าเท่ากับทำผิดกฎฉันสั่งพักงานเธอได้เลย นี่คือ ข้อความที่โจต้าลี่ส่งให้เธอ แต่เขาส่งผิดมาให้ฉันแทนคำเตือนหวังดีจากโจต้าลี่ได้เวลากินยาแล้วสู้ๆนะสิงฟัง บอกว่าทำไมต้องกินยา คราวก่อนจับคนร้ายป่วยเป็นโรคเอดส์ฉันไม่ระวังโดนเขาเอาเข็มแทง ฉันเลยไปโรงพยาบาลเอกชน เพื่อขอยาป้องกันการติดเชื้อค่ะ ทำไมตอนนั้นจะถามเรื่องบาดเจ็บแต่เธอไม่บอกล่ะ ฉันกลัวคุณจะรายงานเรื่องนี้ไป แล้วมาดามฟงในหน่วย POTT ก็จะเห็น ที่จริงเขาเป็นแม่ฉันเองค่ะ ตั้งแต่พ่อฉันตายไป แม่ก็ไม่อยากให้ฉันเป็นตำรวจ เมื่อกี้เพราะฉันมีแผลที่มือ ก็เลยไม่กล้าแตะป้าคนนั้น ฉันบอกทุกอย่างหมดแล้ว พอกินยาครบ ฉันก็จะไปตรวจเลือด คุณช่วยฉันเก็บเป็นความลับ ไม่รายงานได้ไหมคะ ไม่ได้ฉันจะรายงานเรื่องเธอต่อเบื้องบนตามขั้นตอน แล้วก็เธอต้องออกจากงานแนวหน้าชั่วคราวจนกว่าจะตรวจพบว่าไม่เป็นไรเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ อ้าวโอ้ย นี่คุณเป็นไงบ้าง ฮัลโหลคุณตำรวจ
ผมอยู่ถนนฝนจิน มีคนโดนรถชนครับ คุณตำรวจคุณต้องพาคนไข้ไปสแกนสมอง ได้ครับ เหมือนว่าหลินเหวยเหลียงจะรีบฟื้น จะได้ช่วยเราจับหลิงอี้พิสูจน์ว่าเจ้าบ้านนั้นเข้าใจผิด หลอกด่าฉันทุกคำแบบนี้เธอไม่เหนื่อยเหรอพักหน่อยเถอะนะ สารวัตร แล้วคนไข้ล่ะ เมื่อกี้มีคนพาเขาไปสแกนสมองครับ สแกนสมองเหรอ คุณหมอไม่ได้เรียกเขาไปตรวจนะคะ ชาโดไปโรงพยาบาลซะ ไป เฮ้ย โอ้เชื่อละตามไป เฮ้ย นายเป็นไงบ้าง แค่นี้ไม่ตายหรอกนะแค่เจ็บนิดหน่อย ผู้ต้องสงสัยโดดจากชั้น 2 ปิดทางเข้าออก หัวหน้าเจียน หัวหน้าเจียน ในบาดเจ็บอยู่ไม่ลาพักหน่อยล่ะ แผลแค่นี้เองกินยาแก้ปวดก็หาย พี่ แล้ว ชายไม่หายดียังมาทำงานแบบนี้ ลูกน้องก็กดดันมากนะสิ คงมีคนคิดว่าอายุยืนเกินไป ทำไมเธอถึงได้ปากแจ๋วขนาดนี้เนี่ย เกี่ยวกับเธอด้วยเหรอ นี่เป็นสถานที่ทำงานไปทะเลาะกันที่อื่นอาเปาสินเข้ามาประชุมหน่อย ได้เบอกแสอะไรบ้าง ฉันดูกล้องวงจรปิดทุกตัวของโรงพยาบาลแล้ว ไม่มีกล้องตัวไหนถ่ายติดคนร้ายได้ชัดเจน แต่ว่าฉันจำได้ว่าส่วนสูงมีส่วนคล้ายกับหลิงอี้มาก พอคนร้ายออกไปจากโรงพยาบาลแล้ว ก็วิ่งหนีไปทางถนนฉางเล่อจากนั้นก็หายไปเพราะไม่มีกล้องถ่ายติด หน่วย EU สำรวจแถวนั้นแล้ว เจอบ้านร้างทำจากหินหลังหนึ่ง มีรอยเลือดและสายเคเบิล แปลว่าใครใช้ขังหลินเหวยเหลียงเขาถูกขังไว้ที่นี่อยู่ตลอด คนแถวนั้นมีใครเคยเห็นหลิงอี้ไหม ไม่มีเลยที่ร้างเกินไปยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลย หมอบอกว่าเจอเลือดข้างในสมองของหลินเหวยเหลียงเขาอาจโคม่าตลอดชีวิตได้ หลิงอี้ใช้วิธีขั้นเด็ดขาดจัดการเขาถึงขนาดนี้ คงไม่ใช่แค่อยากรู้ว่าหัวใจของคู่มั่นเขาอยู่ที่ไหนแน่นอน คนที่สู้กับฉันที่โรงพยาบาล รูปร่างและฝีมือ มีความคล้ายกับหลิงอี้มาก แต่พอมาคิดดูแล้ว เขาใช้วิธีต่อสู้คนละแบบ คิดว่าเขาไม่ใช่หลิงอี้เหรอ น่าจะเป็นพวกเดียวกัน คราวก่อนเขาพาหลินเหวยเหลียงไปจากงาน ต้องมีคนแอบช่วยเขาแน่ ฉันว่าเขาเหมือนนักฆ่าอาชีพมากกว่า แต่คิดไม่ออกเลย ว่าหลิงอี้ไปเกี่ยวข้องกับนักฆ่ามืออาชีพได้ยังไง เข้ามาได้ แพทยสภาส่งข้อมูลมาให้ หัวใจของคู่มั่นหลิงอี้ถูกบริจาคให้กับโจเสี่ยวเย่ลูกสาวโจชางเซิงหมอที่ผ่าตัดก็คือหลินเหวยเหลียง
หลิงอี้ โจชางซึ่งหลินเหวยเหลียงพวกเขาเกี่ยวข้องกัน ฝ่ายจราจร ส่งข้อมูลอุบัติเหตุของไช่เย่นเฟินมาให้ฉัน วันที่ 14 เดือน 5 ถนนเวิ้นหลัน วันนั้นไช่เย่นเฟินขับรถกลับบ้านแต่เสียหลักที่ถนนเว่นหลันชนกับขอบถนน อาจเพราะบนถนนมีน้ำมันทำให้รถลื่นถลาย ปีนั้นดูไม่น่าสงสัยอะไร แต่ฉันพบจุดน่าสงสัย2 จุด ไหนว่ามาสิ ไช่เย่นเฟินชอบพูดในโซเชียลว่าเป็นมือใหม่หัดขับ จะขับเฉพาะถนนที่คุ้นเคย ก็แปลว่าเธอจะใช้ถนนเส้นเดิม แต่ว่าวันนั้นเธอใช้ถนนอีกเส้น หรือว่าถนนเส้นเดิมมีการก่อสร้างหรืออุบัติเหตุหรือเปล่า ถามฝ่ายจราจรแล้ว วันนั้นทุกอย่างปกติ แล้วจุดที่ 2 ล่ะ แหวนของเธอ เป็นแหวนมั่นของเธอกับหลิงอี้ พอรถชนแล้ว แหวนวงนั้นตกอยู่บนพื้น เธอหมายความว่า ฉันสงสัยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นฆาตกรรม ฉันอยากกลับไปดูในที่เกิดเหตุนายไหวไหม ที่คล้องแขนน่ะใส่ไว้ให้ดูเหมือนขยัน ไปกันเถอะ ถนนเวิ้นหลัน ถนนนี้อยู่ห่างไกลมาก จะทำอะไรก็ไม่มีใครเห็นหรอก ฉันเดาว่าวันนั้นน่าจะมีคนเอาป้ายกำลังก่อสร้างวางไว้ข้างล่าง แล้วให้ไช่เย่นเฟินขับรถมาทางนี้ ต่อให้เธอคิดถูก แล้วคนร้ายฆ่าคนยังไงล่ะ หมอบอกว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เธอคอหัก เป็นเหตุให้สมองตาย หน่วยพิสูจน์หลักฐานก็คิดว่านี่เป็นอุบัติเหตุ ถ้าฉันไม่มั่นใจก็ไม่เรียกนายมาแล้ว รูปถ่ายนี้พี่ชายฉันโหลดมาจากคลาวของไช่เย่นเฟินดูแหวนเธอสิ วันนั้นไช่เย่นเฟินไปที่ร้านขนม ซื้อขนมรสสาหร่ายที่หลิงอี้ชอบกิน แล้วก็ส่งรูปนี้ไปให้เขา จะบอกว่าซื้อขนมเสร็จเธอก็ขับรถกลับบ้านเหรอ ตอนเธอขับรถฉันแน่ใจมากว่าแหวนมั่นยังอยู่ที่นิ้ว แต่ต่อให้รถชนแรงแค่ไหน แหวนที่ใส่ไว้กับนิ้วก็ยังกระเด็นออกจากนอกรถได้ยากอยู่ดี ดังนั้นถ้ามีคนฆาตกรรม ก็ต้องพาเธอออกจากรถ แล้วค่อยลงมือ ฉันสงสัยว่าตอนไช่เย่นเฟินมาถึงที่นี่ เธออาจจะเห็นคนบาดเจ็บหรืออะไรบางอย่าง พอคนคนนั้นลอดเธอลงจากรถได้ คุณคะ แล้ว ไม่เป็นไรนะ ก็เลยฆ่าเธอ ในตอนนี้เองที่แหวนหลุดออกจากมือ อะไรกันเนี่ย รัดกันแรงขนาดนี้จงใจนี่นะ ตอนนี้นายเข้าใจหรือยังว่าทำไมเธอถึงคอหัก แต่ว่าแหวนไปอยู่นอกรถได้ เธอรัดแรงขนาดนี้ฉันก็เข้าใจแล้วล่ะ ตายละ ไม่รู้จะมีอาการข้างเคียงห ก รื ระ อเป ดูก ล่า นายแข็งขนาดนี้จะกลัวอะไรอีก ว่ายังไง มีอะไรจะพูดอีกไหมจะกลับไปหาหมอนวด สุ แล้ ด ว ท้ายคนร้ายก็ขับรถเธอชนข้างทาง แล้วก็ย้ายศพขึ้นรถทำให้ดูเหมือนอุบัติเหตุ ต่อให้เธอทายถูกหมด แต่คนร้ายจะฆ่าใช้เยี่ยนเฟินทำไม เรื่องนี้คือสิ่งที่เราต้องสืบต่อไป อาซิน บอกเจ๊หิวด้วย ส่งคนคุ้มกันโจวเสี่ยวเย่ หลินเว่ยเหลียงนั่นดวงแข็งจริงๆทำไมมันถึงไม่ตายสักทีนายกลับมาฮ่องกงทำไมนายอยู่สิงคโปร์ไม่ใช่เหรอ เปล่าหรอก ผมมาฮ่องกงในฐานะผู้แทนของบริษัท ฉันมีนัด นี่รู้จักกันมานานแล้ว ขอคุยด้วยนิดหนึ่งไม่ได้หรือไง นายจะเอายังไงอีก ตลาดหุ้นน่ะพักนี้วุ่นวายมากเลย ผมอยากขอยืมคุณสัก5 ล้าน จะได้เอาไปคืนธนาคารได้ ฉันจะไปช่วยใช้หนี้ให้นายอีกแล้ว ตัวเองไปติดหนี้เองก็หาทางจัดการเองเถอะ คุณโจ ผมไม่ได้เอาเงินคุณไปฟรีๆนะ ถ้าตอนนั้นผมไม่ช่วยหาผู้บริจาคให้ลูกสาวคุณ ลูกคุณตายไปนานแล้ว ผู้หญิงเจ้าของหัวใจ เหมือนจะชื่อว่าใช่เย่เฟิน การตายของเธอ มันน่าสงสัยมากๆเลย นี่ถ้าหากผมเอาเรื่องพวกนี้ ไปพูดกับนิตยสารซุบซิบ คุณว่าพวกเขาจะสนใจหรือเปล่านะ คุณโจ แล้วผมจะมาหาใหม่ ไปก่อนล่ะ ผมมีวิธีฆ่าหลินเหวยเหลียงอยู่แล้ว ตอนนี้ตำรวจเฝ้าไว้อย่างดี
นายจะคิดว่าจะมีโอกาสลงมือเหรอ คุณโจ คุณเลี้ยงลูกน้องมานานก็เพื่อวันนี้แหละไม่ต้องห่วง เรื่องที่โรงพยาบาลวันนี้ตำรวจจะโทษว่าเป็นหลิงอี้ ไม่มีทางสงสัยคุณอย่างแน่นอน นี่ฉันใช้โอกาสนายอีกครั้ง คราวนี้ต้องจัดการหลินเว่ยเหลียงให้ได้ อืม ไอ้ตำรวจเก่านั่นสอบปากคำหลินเว่ยเหลียงมาหลายวัน ฉันว่ามันคงรู้แล้ว ว่าหัวใจเมียมันอยู่กับซินดี้ ใช้ผมไปคุ้มกันคุณหนูไหม ไม่ต้อง นายทำหน้าที่ของตัวเองก็พอพาตัวคุณหนูกลับมาเดี๋ยวนี้ คุณหนูครับ คุณโจเพิ่งโทรมา บอกให้คุณยกเลิกการซ้อมวันนี้ ให้กลับไปกับเราด่วนครับ โจชางเซิ่งบอกว่าจะช่วยใช้หนี้ค่าเล่นหุ้นให้กับผม แล้วจะให้เงินผมอีก3 ล้าน แต่มีข้อแม้ว่าต้องหาคนที่มีกรุ๊ปเลือดเข้ากัน เพื่อผ่าตัดหัวใจให้ลูกสาวของเขา โจชางเซิ่งสั่งให้ฆ่าคนเพื่อช่วยลูกสาวเขา คุณหนู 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 ไม่จ่ายเลยหยุดเลย หยุดนะ หยุด หยุดนะ อย่าหนีเฮ้ยหยุดเฮ้ยเฮ้ยจอดรถ จอดรถ จอดรถเดี๋ยวนี้ หยุดนะ จอดรถ หยุดว่ายังไง โอเชียน หลิงอี้จับตัวโจเสี่ยวเย่ไป ด้วยรถทะเบียน KA 8086 เขาขับรถไปทางไหน ตอนนี้เลี้ยวไปถนนลี่จือ มุ่งไปทางฉวนหวาน ฉันกำลังไป บอกให้หน่วยEUพื้นที่นั้นกับตำรวจจราจรช่วยกันดักจับ รับทราบ คันนั้นไง ชาโดฉันโดนรถขนของขวางไว้ ฉันต้องช่วยค้นหาหน่อย กำลังค้นหา นายทำอะไรอ่ะ นั่นไม่ใช่หลิงอี้ เล่นใหญ่ขนาดนี้ เพื่อล่อเราออกไปชัด นายแน่ใจเหรอ ๆ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ชาโดรถทะเบียน KA 8086บอกให้ดักจับไว้ แล้วก็ช่วยตามหารถสีดำทะเบียน TY 380ดูว่าไปทางไหน ไปที่ถนนฉวนจิตแล้ว แล้วรถ KA 8086ล่ะ ตำรวจจราจรดักจับได้ที่ถนนชิงซานแล้ว คุณครับช่วยดับเครื่องด้วย ขอบัตรประชาชนกับใบขับขี่ ช่วยถอดแมสด้วยครับ เข้าไปได้แล้ว ฉันเคยเจอเขาวันที่หลินเว่ยเหลียงหายตัวไป เขาขับรถขยะอยู่แถวงาน เลี้ยวเข้าถนนจิตสร้าง ฉันใกล้ถึงแล้ว บอกให้หน่วยจู่โจมบุกได้ แม่ แกคงจะว่างมากไปซื้อกับข้าวอะไรไกลขนาดนั้น ซื้อจากร้านเกษตรกรจะได้ของเก็บเกี่ยวสดๆ หาซื้อที่แถวบ้านไม่ได้หรอก ผมกำลังจะกลับแล้ว ฮัลโหลแม่มือถือผมแบตจะหมดอีกเดี๋ยวอ๋อ
โหล คุณโจชางเซิงยินดีมาก ผมคือ ฉันรู้ว่านายเป็นใครหลิงอี้ใช่ไหมนายจับลูกสาวฉันไปใช่ไหม ใช่แล้ว ตอนนี้ลูกสาวคุณอยู่กับผม หากลูกฉันเป็นอะไรแม้แต่นิดเดียว นายตายนะ อย่าใจร้อนสิ คุณเปิดวิดีโอคอลก็จะได้เห็นเธอแล้ว นายจะเอายังไง ต่อไป ผมจะเริ่มการผ่าตัดครั้งใหญ่ อย่านะอย่าทำบ้าๆอย่าทำบ้าๆนะถ้านายปล่อยลูกสาวฉันไป อยากได้เท่าไรบอกฉันมาเลย ชีวิตลูกสาวคุณมีค่า แล้วคู่มั่นผมล่ะลินเว่ยเหลียงบอกผมหมดแล้ว ปีนั้นคุณจ้างคนฆ่าแฟนนี่ไม่นะทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ เพื่อที่จะเอาหัวใจเธอไป ให้ลูกสาวที่รักของคุณไง คุณรู้ไหมตอนนั้นแฟนนี่ท้องลูกของผมอยู่ คุณไม่ได้ฆ่าแค่คนเดียว แต่เป็น2 คน อย่าไปฟังเขาพูดเหลวไหลเขาโกหก ถ้านายปล่อยลูกสาวฉันจะให้นาย50 ล้าน ไม่สิ ฉันให้100 ล้าน ชีวิตของลูกเมียผม ใช้เงินเท่าไหร่ก็กลับมาไม่ได้ ตอนนี้ผมจะเอาหัวใจของแฟนนี่คืนต่อหน้าคุณเนี่ยแหละ อย่านะอย่า จะได้รู้ซะบ้างรสชาติของการสูญเสียคร นาย อบ เอาสม ครั บั ว ติฉันไปหมดเลย แต่จะทำร้ายลูกสาวฉันนะฉันขอร้องล่ะ ถ้าจะโทษ ก็โทษพ่อที่ไร้จิตสำนึกของเธอไปเถอะ อย่าโทษฉันเลย 往日記憶通通儲起，最後我的他不是你，但我今天從何妒忌？離開時候最怕對比，我願昨天都不記起，放下錯開的那雙手臂，別再勾起回腸蕩氣，但我偏